โอเคอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะใครเข้ามากูยิงแค่นั้นแหละว้ายบอสทำไรล่ะมันหนาวกว่าปกติมากอ๋อไม่นะโรลี่นะฮะตัดต้นไม้ว้ายทำไม่โดนจะเอาชีวิตพ่อตายเลยต้องซื้อนะโอ้โหเด็กนะฮะอ๋อไม่นะโว้
เป็นเฮียอะไรกันน่ะแน่นอนเลย กูกูกูแตกเหรอฮะโอเคต่อแดนนี่ผมว่าถ้ามันเล่นคนเดียวนี่มันไม่ได้แน่นอนก็หมายว่าคนเล่นเก่งๆจริงๆนะถึงจะเล่นได้นี่แต่ผมไม่เก่งใช่ไหม